สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันสงกรานต์ของคนไทยฉลองวันปีใหม่3ครั้งที่1คือ1มกราคมนั่นก็คือปีใหม่อินเตอร์ที่ฉลองกันทั่วโลกถัดมาคือปีใหม่จีนซึ่งภาษาไทยเรียกว่าตรุษจีนซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ Chinese New Year นั่นเองถัดมาคือปีใหม่ที่สำคัญที่สุดของคนไทยนั่นก็คือปีใหม่ไทยหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าวันสงกรานต์วันสงกรานต์คืออะไรและคนส่วนมากทำอะไรวันสงกรานต์ล่ะคะอย่างที่เกรซบอกไปวันสงกรานต์ก็คือปีใหม่ของคนไทยซึ่งตรงกับวันที่13ถึง15เดือนเมษายนของทุกปีส่วนมากวันสงกรานต์คนก็จะเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อไปสังสรรค์ไปเจอพ่อแม่ไปไหว้ผู้ใหญ่บางคนก็จะไปวัดไปทำบุญตักบาตรวันสงกรานต์เป็นวันหยุดราชการเป็นวันหยุดยาวที่คนส่วนมากจะตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่หรือคนทำงานก็จะรอให้ถึงวันสงกรานต์เพื่อที่จะได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวแล้วก็มีความสุขเพราะฉะนั้นในช่วงสงกรานต์ปกติแล้วกรุงเทพก็จะว่างไม่มีคนอยู่กรุงเทพเพราะว่าคนกลับต่างจังหวัดกันหมดเห็นไหมคะว่าสงกรานต์ไม่ใช่แค่ฉีดน้ำใส่กันสาดน้ำใส่กันแล้วก็เล่นน้ำนะคะมีความหมายมากกว่านั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ซึ่งรดน้ำดำหัวไม่ใช่ head นะคะคือการเอาน้ำไปเทที่มือผู้ใหญ่แล้วก็ขอขมาผู้ใหญ่แล้วก็ขอให้เขาอวยพรเรานั่นคือสิ่งที่สำคัญของวันสงกรานต์ค่ะแล้วถ้าเราอยากจะพูดว่า Happy สงกรานต์ในภาษาไทยจะพูดว่ายังไงล่ะคะ 1. สุขสันต์วันสงกรานต์สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ 2. สวัสดีปีใหม่ไทยเพราะว่าปีใหม่ไทยก็คือวันสงกรานต์นั่นเองแล้วถ้าอยากจะพูดยาวๆหน่อยแบบภาษาอังกฤษ I wish ใช่ไหมก็พูดว่าขอให้มีความสุขวันสงกรานต์นะคะขอให้มีความสุขวันสงกรานต์นะครับแล้วแต่ว่าเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงสุดท้ายนี้ Grace อยากจะพูดเกี่ยวกับคำถามที่คุณอาจจะถูกถามในช่วงวันสงกรานต์นั่นก็คือ 1. สงกรานต์นี้คุณจะฉลองที่ไหน This สงกรานต์ Where are you going to celebrate 2. สงกรานต์นี้คุณจะฉลองกับใคร This สงกรานต์ Who are you going to celebrate with สุดท้ายคือที่เมืองคุณมีจัดสงกรานต์ไหม Do they organize the Songkran event in your city เขียนคำตอบลงในคอมเมนต์นะคะ Grace สงสัยจังเลยอยากรู้ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูใน Patreon ของ Grace นะคะในนั้น Grace จะทำคลิปเสียงแล้วก็ทำ PDF เพิ่มเติมในนั้นก็จะมีการอธิบายเป็นภาษาอังกฤษเพิ่มเติมมีตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อให้ทุกคนฝึกภาษาไทยแล้วก็เก่งภาษาไทยมากขึ้นขอบคุณนะคะทุกคนที่ดูวิดีโอนี้แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ